เย้สถานที่ที่คุ้นเคยนะครับผมบรรยากาศเดิมๆนะครับผมกับ ครับผม reaction เรื่องอะไรครับผม มีสเตย์แล้วลูกPeach and May EP 1 ครับ เย้ เอาเลยไหม เอาเลยดีกว่า ตื่นเต้นนะไม่ได้ทำคุณทีมา ครึ่งปี ครึ่งปี อืม เพราะเราจบไปกันตั้งแต่มกรา ใช่ครับ เวลาผ่านไปเร็วมากเลยอะ กลับมาสู่บรรยากาศเดิมๆนะครับ ครับผม ไปเริ่ม EP 1 เริ่มกันเลย อันนี้เปิดงี้จริงปะเปิดเรื่องเป็นงี้เลยปะ กิจกรรมอะไรก็ตามที่สามารถทำได้ด้วยตัวคนเอง อืมอันนี้มันตอนพระอาทิตย์ขึ้นไม่ทันตอนแรกที่ พอก พี่ดิดนิ้วให้มันสูญหายมันลายสิ้นไปหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องไปไว้ ลูกพีชผมสั้นลง เพราะอะไรที่ทำคนเดียวได้ มันก็ทำไปพร้อมๆกันสองคนได้เหมือนกัน ไอ้ยะ นี่ซีนี้เลยผมชอบที่สุดแล้ว ทำกันได้ ซีนในความทรงจำเบสซีน กับแพนด้าก็ครองรักกันตราบนานเท่านาน จากฝันก็กลายเป็นมากกว่าฝัน โหเป๊ะมาก อุ้ยเธอที่แช่เป๊ะมาก ผมแค่รู้ว่าอาบน้ำก่อนเอง ไม่ ข้ามลูกพีชว่ะ ห่างกันบ้างก็ได้มั้ง ผิดแล้วล่ะ3 เดือนกับ 22 วัน นี่ยังไม่เลิกนะ 7 ชั่วโมง และอีก 6 นาทีต่างหาก เขียน 9,687,960 นี่แหละของ วินาทีเรียนเราบรรจบไม่มีวินาทีไหนเลยที่เธอจะไม่มีผลต่อใจพี่พีชรักเธอเท่าไหร่ไม่รู้ บ้าเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเนี้ยซีเดียโอ้โห ก็จังหวะหัวใจที่ดังเป็นชื่อเธอไงพีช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  เอาดีมันตลก ผูกไทยอีกเอาจริงๆ ผมชอบเวลาพี่เคนไปใส่ถุงไทยมากกว่านะ กว่าจะได้บล็อกกิ้งซีนนี้นานมาก ยากมากซีเดียถ่าย ทำอะไรอ่ะ just take it off พี่ก็แค่อยากจะมอบสิ่งที่ลูกพี่จะชอบยังไงล่ะ แล้วก็จะสั่งให้คนเอาไทยไปทิ้งทั้งหมด ชิคกี้ดอฟไงเทคนิค เทคดอฟ เรายกเลิกมาเพราะว่า6 เดือนกันดีไหม นี่อันเนี้ยลิ้นพันเวอร์ตอนถ่าย ออกไปฮาร์นีมูนตลอดชีวิตกันได้หรือเปล่าไม่อยากหาลูกพีชเป็นอะไรแล้ว ว่าไหนหรอ ครับ ถ้าออกแล้วจะเอาอะไรกิน เขินวะ จริงๆ สมบัติส่วนตัวของพี่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับอาเซเน่ถ้าเราสองคนใช้กันประหยัดสักปีละไม่เกิน1,000 บาท อาจจะกระเบียดเกษียณสักหน่อย แต่พี่ก็น่าจะใช้ได้จนถึงอายุ 60 คำนวณจากอายุขัยของมนุษย์ปกติ ก็ประมาณนั้นใช่ไหมแล้วชาติหน้าก็ไปสร้างเนื้อสร้างตัวกันใหม่เขียนอ้อพี่หมายถึงพี่1,000 ล้าน และลูกพีช1,000 ล้านนะครับคิดว่ายังไง พอจะประทังชีวิตได้ใช่ไหม แค่แยกกันไปทำงาน แล้วกลับมาเจอกันที่บ้านตอนเย็น ไม่ได้ไปไหนไกลซะหน่อย ในเมื่อเรามีกันและกันแล้วอะจะแยกกันไปทำไมล่ะ ปล่อยให้ที่คนโสดเขาโดดเดี่ยวกันไปเถอะนะ พูดกับคนดูปะเนี่ย ปล่อยแค่คนโสด นี่โอ้โหเป๊ะจัดนี่เป็นไงล่ะ นี่พีชand May ไม่ยันทีครับ บรรยากาศเดิมๆที่คุ้นเคย จริง แต่เปลี่ยนไป นิดนึงโลกเพจ
เขาก็เริ่มเพี้ยนๆตามกันไปนะ จริงคำนี้เลยเริ่มเพี้ยนๆตามกันไป เดี๋ยวดูไปดิ อรุณสวัสดิ์นะ คนดื้อนี่เธอดื้อกับหมอนทุกใบ แล้วมาใช้อกพี่หนุนยามฝันแทนงั้นเหรอ อันเนี้ยแบบเชี่ยมาก นี่ ติงตองมากอะเนี้ย เดี๋ยว คนบ้า วันนี้เมนูอะไรคะเชฟ ข้าวไข่ดาวพราวรักปักสวงนะพ่อลูกทำอะไรกันแต่เช้าเนี่ย พราวรักปักสวงเนี่ย เข้าครัวเองแบบนี้ มีโอกาสพิเศษอะไรหรอ3.33นี่คือยังไงนะ นึกว่าเซลล์ ครบรอบแต่งงาน 3 เดือน 33 วัน โอ้ตายแล้วกู ดูครั้งแรกไม่เขินเลย 4 เดือน33วันก็นะ เหมียววะ นับเป็นวันครบรอบยังไงหรอ นับหมด เลขสวย แต่ตาตุ๋ยมากเลยคือรู้เลยว่าง่วงอะ เล่นนับสเปซสปาแบบนี้เดี๋ยวมันจะไม่สำคัญนะ เด็กอยู่นะ เดี๋ยวนี้เรากลายเป็นพวกของแดนหมดแล้วเหรอ อย่าพูดคำว่าไม่สำคัญออกมาให้พี่ดีอีกนะ It hurts แต่ มันดูไม่ออกว่าเป็นลูกพีชจะเหมือนลูกแอปเปิ้ล มันด้วยแอปเปิ้ล มันเหมือนแอปเปิ้ลแดงอะต้องบอกคุณดูอีกทีว่ามันคือลูกพีช คือลูกพีชนะครับคุณทีกับลูกพีช ยังไงนะร้านจะให้ช่วยโปรโมทร้านเหรอ ก็ร้านอาหารอิตาเลียนที่คุณทีให้มาแหละ พอดีตะวัน มุมเดิม มุมพักเกอ ตอ ร์ นนี้ใกล้เสร็จแล้วเลยอยากทำโปรโมทอ่ะไปได้ดีใช่ไหม ก็ดีนะพี่ ตอนปิดร้านไปลูกค้าประจำถามหาใหญ่เลย พี่หมายถึงรันกับตะวันอ่ะไปได้ดีใช่ไหม ไอ้ยะ นี่กลายเป็นคน หล่ ดี อโคตรหล่อก ลายเป็นกรีนแฟกแล้วอ่ะ โคตรธงเขียว เจ้าพ่อธงเขียวครับ คนทำก็รู้แล้วว่ายิ้มอยู่ ส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณคุณทีนะครับที่ยกร้านให้รัน อย่างน้อยตอนพักงานจากวงการก็ไม่มีอะไรให้ทำ นี่เสื้อเขียวครับ เสื้อเขียวเลเปอร์เซ็นต์ความเป็นธงเขียว สวัสดีครับเสื้อเขียวครับ แล้วตกลงพิธียังไงเนี่ย มาแต่งงานให้ปะเนี่ยคิดดีๆนะข้าบอกคำตอบเลย คือจริงๆพี่ตกลงกับคุณทีไว้ว่าหลังแต่งงานจะรับพักร้อน6 เดือนอ่ะโอ้โห6 เดือนเลยเหรอพี่ ใช่ เขาอยากพาพี่ไปฮันนีมูนรอบโลกอ่ะ อันนี้ก็ไปมาเกือบ20 ประเทศละ20 ประเทศ เดี๋ยวนะพี่พีชพี่เพิ่งแต่งงานไป4 เดือนเองไม่ใช่เหรอ4 เดือนกับอีก3 วันไม่เป็นไรก็ได้ครับรันเข้าใจ พี่ขอโทษจริงๆนะ ไว้โอกาสหน้านะรัน พี่ไม่อยากผิดสัญญาคุณทีอ่ะครับ เอาไว้เดี๋ยวร้านรันเสร็จเมื่อไหร่ค่อยมากินข้าวด้วยกันก็ได้ครับ ไว้เดี๋ยวพี่ส่งคอนแทคของช่างภาพที่รู้จักให้นะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อยากดูซีนนี้ที่สุดแล้วครับ จริงอยากดูซีนนี้มากเลย แล้วลูกพีชไปเที่ยว 20 ประเทศทำไมไม่เอากล้องไป พ
พี่เคียนจะว่าไงถ้าผมจะกลับไปทำงาน ทำงาน เคียน ต้องให้พี่เขาบอกตอกย้ำซ้ำซ้อนกี่ครั้งถึงจะเข้าใจว่าภายใต้ชายคาอาศัยเธอจะไม่มีวันลำบากเราต้องหยุดความคิดที่จะหนีไปทำงานป่าที่เคยเดียวดายมันเพิ่งได้ลองลิ้มรสความหวานของมันเพิ่งแค่6 เดือนเองนะ ตั้ง6 เดือนต่างหาก ถ้าเจอเต็มดอกครบ6 ครั้งนานเกินไปสำหรับเธอเหรอ งานพอที่ผมแทบจะลืมวิธีการจับกล้องแล้ว หรือก็ดีนั่นแปลว่าเธอไม่ได้คิดถึงมันขนาดนั้น เคียน พี่แค่ยังทำใจหาพี่ช่วยได้ ผมอยากกลับไปถ่ายรูป ถ่ายพี่ไงมีนายแบบที่สมาร์ทแมนแอนเศร้าอยู่ตรงหน้า จะอยากไปถ่ายคนอื่นทำไม ไม่เหมือนยังไง ความครบ6 เดือนคุณไม่ใช่ผมถ่ายรูปพอดี แล้วเราก็แค่สร้างใหม่ ยังไงนะ พี่จะเชิญคนทั้งวงการ เดินทางรอบโลกกับเราดีไหม เฮียโซเลชัน โลกทั้งใบจะกลายเป็นสตูดิโอของเธอ แต่นี่เราไปมาตั้ง20 ประเทศแล้วนะ ใครบอกว่าที่ต่อไปจะเป็นประเทศ ฮะ ฮันนีมูนทั้งที เธอคิดว่าเราควรไปดื่มน้ำผึ้งกันที่ไหนดีล่ะ อย่าบอกนะ Tickets to the moon ดูเยี่ยอะไรอยู่วะเนี่ย อันนี้โคตรเวอร์เนี่ย ดูอะไรอยู่วะเนี่ย ฝันอย่างเดียวครับ ฝันอย่าง คิด เดียว เองคิดเอง คิดเอาเองคิดเอาเอง ฝันครับไม่มีหรอกครับ ไม่มีนะไม่ไปนะ อย่าไปนะมูนอ่ะ มีหวังบ้านแตกแน่ แต่สกอร์รอบนี้ก็พออีกนะ ครั้งนี้แล้วฟิลจิบลิครั้งนี้ฟิลอันเดอร์เทล โอ้ ซีเรียสหน่อยสิพี่เคียนของให้ผมแบบเนี้ย ถ้าเจอคู่ต่อสู้จริงอ่ะ ผมจะไปสู้ได้ยังไง พี่บอกแล้วไงว่าภายใต้การดูแลของพี่พวกพีชจะปลอดภัยความจำเสื่อมอยู่กันนักเองในละครหลังข่าว รู้ว่าดูแลได้ แต่ผมก็อยากมีวิชาติดตัวไว้บ้าง จริงจังหน่อยสิ คงเพราะพี่นั้นรู้สึกกับเธอมากไปทั้งนู้นทั้งนอนมาเสียยิ่งกว่าไข่ในหินเลยจะให้มารัดและทุ่มแบบเนี้ยใจคอใครมันจะทำให้ลง ไม่รู้ว่า เพราะฉะนั้นรู้สึกกับเธอมาก ผม ไป จะไปหาผู้ซ้อมใหม่ รู้สึกกับเธอทั้งใจ ไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้ แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ อยากเป็นคนนั้น คนที่เธอรักกันสุดหัวใจ แล้วจะให้มากอดมารัดตัวอย่างนี้ได้ยังไงลำพังแค่คนมามองเธอ พี่ยังอยากจับควันลูกตาแล้วนี่มากอดมารัดเธอแบบเนี้ยแค่ดิน พี่ก็จะไม่เหลือให้มันกบหน้า แต่ถ้าพี่ไม่จริงจังผมก็จะหาผู้ซ้อมใหม่ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ เจ็บหรือเปล่าขอโทษ ชอบท่าวะ ใช่ไหมผมแพ้แล้วแต่ใจพี่แทบขาดวิ่ง เก่งนะ ครูดีครับ ครูที่ไหนล่ะ สามต่างหาก ซ้อมเองช่วยจอ อ่ะมองอะไร ก็สามีจริงๆ สามีตีตรา คนคนเนี้ย เกิดมาเพื่อจะรักเธอ ว้าว ว้าวว้าว
เข้ามาข้างหลังแบบนี้ไม่กลัวปืนนั่นหรอกด้วยน้ำมือของเธอตายไปก็ไม่เสียดายชีวิต แต่ผมจะติดคุกฐานฆ่าคนตายและที่สำคัญอยู่ไม่ได้ด้วยทั้งหนึ่งเครียด อย่าพูดแบบนี้สิ เพราะความตายเป็นสิ่งเดียวที่พี่โกงมันไม่ได้ แต่พี่จะห่วงเลยนะเพราะถ้าพี่ต้องไปก่อน พี่ก็จะไปรอเธอที่ทางช้างเผือก ทางช้างเผือกมีดาวเป็นแสนเป็นล้านจะเจอกันได้ไง เริ่มเบียวไปด้วยละ แต่ก่อนที่จะไปถึงตอนนั้นนะ คนดูอาจจะไม่รู้แต่ว่าเริ่มเบียวไปด้วย เริ่มเบี ละ ยว คำพูดอ่ะของพี่ลูกพีชอะจากคนปกติเริ่มแบบ ไปขึ้นเรื่อยๆอ่ะ จะสูญเสียตัวตนเพียงเพราะอยากให้พี่มีความสุขเลยนะ ลูกพีชอยากกลับไปทำงานใช่ไหมครับ ปึกตรงที่เป้า ไว้เดี๋ยวพี่ส่งคอนแทคของช่างภาพที่รู้จักให้นะ นี่ใบไม้ยังไม่ทันหล่นลงพื้น เราก็ต้องไกลกันอีกแล้วสินะนี่ เราก็ต้องไกลกันแล้วสินะ พี่เคียน จำได้แต่นี้ซีนยาวเล่นยาว ก็6 เดือนตามสัญญาครับ 6 เดือนก็ 6 เดือนนะ แต่คนที่ผิดสัญญาตอนเนี้ยพี่เองต่างหาก ฉันอาจจะมีงานที่ค่อนข้างรัดตัว แต่รับรองนะว่าจะดูแลเธอให้ดี ไม่ว่าเธอจะอยากทำอะไรที่ไหนก็ขอแค่บอก ฉันจะจัดการให้ใครชอบทำงานฉันจะไม่ขัด จะปล่อยให้เธอได้ใช้ชีวิต โปรโมชั่นนี้มีถึงเมื่อไหร่นะ ตราบเท่าที่ฉันยังหายใจ พี่ไม่เคยลืม ไม่ว่าคำสัญญาข้อไหนที่เคยให้ไว้ และพี่ก็จะทำมันให้ได้ แสงสวยจัง ก็ ไม่เห็นต้องทำเพื่อกันขนาดนี้เลย อันที่จริงพี่เองก็คิดเรื่องนี้มาสักพักแล้วล่ะ ยิ่งพอมีงานของอารันเข้ามา พี่เลยคิดว่า จะต้องทำอะไรสักอย่าง ขอบคุณนะครับ ก็เพราะว่าพี่มีสติแล้วไงล่ะลูกพีชโบกมือลามาเพื่ออะไรสติที่เธอรู้จักไม่ได้เลย บิวจังอะ แล้วงานของอารันเริ่มเมื่อไหร่ล่ะ พอจะมีเวลาให้พี่ได้เรียน อารันขอคิวที่เร็วที่สุด ถ้าไม่ติดอะไรก็มาเรียนนี้ครับ โคตรแย่ จริงดิพี่พีชเขาบอกพี่ว่าอยากทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้ อืม รู้ว่าพี่ชอบทำงานเลยไหมครับ อ๋อ แล้วก็ยังบอกด้วยว่าเป็นดวงใจดวงเดียวของเขาและไม่อยากให้พี่สูญเสียตัวตนและความสุขของเขา น่ารักเนาะ โคตรแย่เนี่ย ผมว่าเราข้ามกับคุณทิพย์ตามตรงเลยดีกว่าไหมครับ ว่าขอต่อเวลาอีกนิดนึงเพราะยังทำใจไม่ไหว ลูกผู้ชายทำได้กล้าพูดก็ต้องกล้าทำยืดอกรับผล แต่ว่าถ้ายังไม่ได้
โบ๊ทอ่ะ น้ำมันก็ชออย่างปากอ่ะ แต่เซ็ตผมก่อนนอนนะ มันต้องเปย์ต่อย ออกมาเซ็ตผมก่อนนอน จำได้เลยว่าตอนถ่ายนี้คือจะหลับจริงตลอดเลย เป็นอะไรหรอ ทำไมทำหน้าแบบนั้น เปล่าปกติมาก เห็นเป็นแฟนเลยไหม นี่โดนเส้นจัดแล้วใช่เลย เดี๋ยว ขอกอดตุนไว้หน่อยได้ไหมอะมันเลยนี้ใช่ไหมที่ต้องไปทำงาน จริงๆ เมื่อกี้เพิ่งวางสายกับรันน่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าไปดูโรงเลยนะ พรุ่งนี้ ฝันดีนะครับ พี่สักพี่เย็นนะ น้ำตาจะไหล รักเธอเช่นกัน แต่จะหลับจริงตอนนั้นนะจำได้ พี่เคียนจะเริ่มกลับไปเข้าบริษัทเมื่อไหร่หรอ ในวันที่หัวใจแข็งแรงมากพอ ไม่ไปแล้วเรื่องนี้ เปลี่ยนใจกันหรือเปล่า ยังมองแงสิพี่เย็นหรือวันนี้จะไปทำงานด้วยกันไหมล่ะ ไม่เป็นไรปล่อยให้ความคิดถึง มันเติบโตในใจ งั้นปล่อยได้แล้ว งั้นวันนี้ใช้น้ำหอมกลิ่นผมไปก่อนเลยกัน จะได้รู้สึกว่าอยู่ใกล้กัน โทษนะให้หัวใจของพี่ไม่ขาดสะบั้นก่อนที่เธอจะกลับบ้านมาด้วยเถอะ มงคล ไหนลองบอกข้อดีของ long distance relationship มาหน่อยสิ ข้อดีของการได้รอคอยคือช่วยให้ความคิดถึงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วงเวลาที่ได้พบกันก็ยิ่งทำให้รู้ มงคลอีกแล้ว มงคลหนึ่งมงคลสอง คุณสามารถบอกระยะเวลาที่คุณต้องอยู่ห่างจากคนรักเพื่อให้กันสามารถให้คำปรึกษาได้เหมาะสมยิ่งขึ้น maybe 8 hours การห่างกันประ อยา มาณ กเปลี่ยนอยากไปอินเตอร์บ้างอ่ะ สามารถจัดอยู่ในหมวดความสัมพันธ์ระยะไกลค่ะ ไม่ต้องห่วงนะ พี่จะดูแลลูกให้ดีรอเธอกลับมาอยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า ขอให้เรายังมีใจคนกันนะลูกพีช ผมไปแค่บางนาเอง ไม่ถึงครึ่งฟ้าหรอก เราสองคนฝากดูแลแดดด้วยนะ ครับหนูกับพี่หมอจะดูแลแดดให้เองค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคุณพีชทางนี้ผมจัดการเอง คุณโมมาได้ไงครับ ขอเรียนให้ทราบอาร์เซนี่ไม่มีนโยบายรับพนักงานที่ถูกเลิกจ้างกลับเข้าบริษัท คุณพีช แล้วนี่หมาบ้าอย่างไรโลงมันปล่อยขี้ออกจากปากได้ยังไง ก็งับคาปากอยู่นี่แหละ ใครมันจะโง่ปล่อย เออ นี่ครับ
โมกอย่างหล่อครับโมก นี่โลมเนี่ยแหละ แล้วลงไปนั่งเลยเหมือนคนเดียว แอคอยู่โลมแอคอยู่ ทีมแจ้งมาว่าคุณทีจะ ตอนถ่ายเนี่ยโคตรตลกเลยเนี่ย ก็ยังทำให้กันไม่ได้ ทีมแจ้งมาว่าทีโมกเพื่อนยากถ้ายังไม่แก้ไขสรรพนามที่ถูกต้อง จะให้โลมจัดการตามจำนวนคำที่พูดออกมานะคุณทีนับเป็นหนึ่งมึงทำอะไรกันครับ พูดต่อสิเกลอ โคตรเก่าเกลอ ก็เลย พี่อาจจะนี่แจ้งมาว่ามึงจะเล่นกระโดดความร้อนพักร้อน แล้วจะกลับเข้าบริษัทเร็วขึ้น ใช่แล้วเหรอสหาย แต่อาเทที่ฮ่องกงยังคัดเลือกผู้ช่วยผู้ใหม่ที่ไม่ได้ ผมเลยอาสากลับมาดูแลงานให้มึงก่อนในระหว่างนี้ครับทำอะไรเอาแต่ใจลำบากคนอื่นไปหมด มีประโยคไหนที่อ้อนวอน ร้องขอให้กลับมาหรือยังนี่พี่เคียน สองคนอย่าทะเลาะกันเลยนะครับ เอาเป็นว่า ผมจะดูแลมึง จนกว่าจะหาผู้ช่วยคนใหม่ได้ ส่วนคุณโรมก็อยู่ด้วยกันที่นี่ ตามนี้นะครับ ดูไม่เต็มใจสุดๆเลยอะ3 คนอะ นี่พี่ไม่รับค่าตัวจริงเหรอ ไม่เป็นไรหรอกร้านพี่ไม่ได้จับกล้องมาตั้งหลายเดือนอะถือซะว่าพี่ขอซ้อมมือแล้วกัน ระดับพีเชียรัตดีทำงานทางสังคมอยู่แล้วนี่ แล้วเป็นไงบ้างเนี่ยชีวิตหลังแต่งงานดีนะ พี่ว่ามันดีมากเลยอ่ะ อันนี้คิวแรกปะ ใช่คิวแรกที่เราเลิกประมาณตี พี่คิดว่าตอนนี้ ใช่ ตีสอง ที่ 2 ที่ 3 เดือนที่สาม ที่สาม พี่ไม่ขาด อันนี้ซีนแรกเลยดิ อืม จำได้ อันนี้ซีนแรกของผม ตื่นมาก็เจอ อยากนอนก็ได้นอนด้วยกันกินข้าวทุกมื้อเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเราอะพี่ไม่ได้เปลี่ยน แค่เจอในสิ่งที่ไม่เคยเจอมาก่อนครับถามทำไม ครับ อันนี้ซันต้านะ อืม เฮ้ยพี่ไม่เคยคิดเรื่องนั้นเลย ยังไม่แน่ใจหรอ อุ้ยรัน ไม่รู้ดิพี่อายุน้อยอยู่มั้งไม่เคยคิดเรื่องนั้นเลย พี่รันว่าพี่แก่เหรอ ผมเปล่านะอันนี้พี่พูดเองนะ แต่พีทก็26 27เอง เอ นะ อคนที่29 30 29 เปลี่ยนเรื่องอะเราอะขาดเหลืออะไรนะคุณพี่ 30คุณพีท ขอบคุณมาก อย่า 30 ทำ พีท คุณพีท มีอะไรบอกผมได้นะครับ โอ้โห เอาซับไปนิดนึงได้ไหมขอบคุณนะ ยิ้มไรนะยิ้มไรเปล่าภูมิใจเฉยๆเด็กปั้นนี่เลยนะ เดี๋ยวนี้เลื่อนขั้นจากรูมเมทเป็นเด็กปั้นแล้วเหรอครับ พี่
แต่ตะวันเขาก็พิสูจน์ตัวเองมาหลายรอบแล้วนะ ยังไม่ใจอ่อนกับเขาอีกเหรอ ในใจอ่ะอ่อนจนเหลวไปนานแล้วพี่ นี่ เอ้ย แต่ไม่รู้ดิ แค่ทำยิ้มดีมากจนไม่อยากเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังเนี่ย โดนไล่ออกไปแล้วในจำนวนชดเชย10 ปี เป็นผมนะ ผมจะทิ้งทุกอย่าง แล้วก็ออกไปเที่ยวรอบโลก เป็นคำแนะนำที่น่าสนใจนะครับ ทิ้งทุกอย่างเลยนะ เอาแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ทุกอย่างยกเว้นผม ถ้ายกเว้นคุณนะก็ไม่เรียกว่าทุกอย่างสิครับ ไอ้ยะ ยกเว้นแค่ผมนะ ไอ้ยะ ผมโดนก็ผมเนี่ยก็มีมูลไม่ค่อยยกเว้นทุกเรื่องเหมือนกัน ไอ้ยะ ทำไมเนี่ย เฮ้ย นี่ ผมขอโทษนะครับที่ทำให้ไม่พอใจ คนจริงว่ะ แต่ผมทิ้งพื้นที่ไปไม่ได้จริงๆอย่างน้อยก็แค่ในระยะนี้ โมกคนจริงโมกคนจริง คิดว่าทำอย่างนี้ ผมจะใจอ่อน ไฟดับข้างหลังพร้อมอุ้ย อืม เฮ้ย เลยเหรอ โลโมกอย่างนี้เลยเหรอ โมกอย่างนี้แหละ คือเราไม่ได้ดูไงเราไม่ได้ดูโลโมกไงผมว่าเขาก็ถ่ายของเขาไง เออ เอาวะโลโมกอะหรือเป็นโมกลม นี่อันนี้ก็ชอบ อันนี้ตลก ชอบ ดี ที่ตลก 2 เดือนแล้วนะพี่ไม่ได้ตะกูลรักเลยซ้ำๆแต่พี่ไม่เคยปีนขึ้นมาเลยครั้งครั้งใช่พี่ นี่อันนี้แหละ เอ นี่ อ ถ่ายจริงนะครับ ถ่ายอเมริกาจริงนะครับผมวันนี้ ถ่ายที่ไทม์สแควร์นิวยอร์กนะครับผ ใช่ ม แล้ว ครับผมกำกับการแสดงโดยพอลวินนะครับ 3 กล้องนะอันนี้ถ่าย3 กล้องนะ มีปอนปูวินแล้วก็มีนัทตุ้ย มีนัดตุ้ย บอย ใช่ ต้วน นัดตุ้ยบอยต้วนกล้องเอเป็นตุ้ย กล้องเอเป็นกล้องบีเป็น กล้องบีเป็นบอยต้วน ใช่ กล้องซีเป็นนัด private rooftop สำหรับรูปในนาทีที่100,000พร้อมแล้วนะ โคตรเลิศอ่ะอันเนี้ยคือไม่น่าเชื่อว่าเราจะไปถ่ายกันได้แล้วนะ จริง อายคนอื่นคนมากเลยตอนถ่าย ยืนอยู่กลางไทม์สแควร์อะแล้วมีกองถ่ายที่เป็นกองถ่ายจริงๆอะยืนอยู่ข้างๆอะถ่ายอยู่อะส่วนเราตั้งกล้องโทรศัพท์ถ่าย ใช่ แดดคะทีเชอร์บอกว่าหนูมีพรสวรรค์ที่จะได้เป็นศิลปินด้วยค่ะ แดดเศร้าแบบนี้คิดถึงพี่พีชแล้วใช่ไหมคะ คิดถึงก็โทรหาพี่พีชเลยสิคะ เด็กมันเก่ง ว่าไง อ๋อลูกพีช พี่ไม่ได้โทรมาว่าคิดถึงหรอกนะ พี่มีสติแล้ว แล้วถ้าไม่ใช่เพราะคิดถึง แล้วคุณมีเรื่องอะไรหรอ วันนี้บ้านเรียนศิลปะมากนะวาดรูปสวยมากเลยนะ ลูกพีช มีส
สีฟ้าเขียวๆน่ารักดีนะ เนาะ เพื่อพูดเวอร์ชันบัดเจ็ต หมีตัวนี้ดูแค่นั้นเหรอไม่คิดว่าคิดถึงแน่นะ เพื่อพูดในฝัน โอเคแค่นั้นก็แค่นั้นงั้นผมไปทำงานแล้วนะผมคิดถึงเชียร์นะ แล้วตอนพี่เอ็กซ์ดูอยู่พี่เอ็กซ์แม่งยืนขับอยู่นะเนี่ย กัดบอลด้วยเหรอ เขาบอกให้กัดบอล พี่นี่ไว้ใจได้จริงๆแล้วตัวรันล่ะ เมื่อไหร่จะกลับมาเป็นแบบที่ถ่ายรีบฉีกสัญญาจะยิ่งไปขนาดนั้นอ๋อนี่ผมโดนเราเข้าแบ็คลิสต์แล้วมั้งพี่ ใครจะกล้าไปแบ็คลิสต์น้องชายแฟนเจ้าของบริษัท โอ้ย พูดยากมากเลย น้องชาย แฟนเจ้าของบริษัท น้องชายแฟนเจ้าของบริษัท ตอนพูดอะ ถ้าชอบรูปแล้วเดี๋ยวพี่จะเอาไปแต่งสีเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวอัพไปให้ได้ครับงั้นตามนี้ โอเค พี่อยู่ข้าวได้เลยเดี๋ยววันนี้อาจจะไม่ได้อะพอดีมีคนที่บ้านรออยู่ ไอ้เฟิร์สนี่มันเด็กดีว่ะ จริงเพื่อเด็กดีเกิน ขอบคุณทั้งคู่นะ โอ้โหงั้นเอาไว้คราวหน้านะพี่รันขอเลี้ยงข้าวพี่หน่อยแล้วก็ ป้ายทะเบียนสุดยอด ป้ายทะเบียนหลักล้าน ไม่รู้ขนาดนั้นหรอกรันต้องขนาดนั้นแหละพี่ งานแต่งพี่พีทรันกับตะวันก็ไม่ได้ไป ถึงจะว่าได้กินข้าวด้วยกันเองดิไม่เป็นไร คืองานแต่งพี่อ่ะ พี่จัดเล็กๆชวนแค่ครอบครัว อ้าวพี่พูดอย่างนี้หมายความว่าไงรันเป็นคนนอกเหรอไหนบอกว่ารันเป็นน้องชายไง งั้นเดี๋ยวพี่พาทั้งครอบครัวแล้วมากินที่หมู่ร้านเลย โอเค งั้นพี่ไปก่อน เจอกันเจอพี่ บ๊ายบาย เจอกันตะวัน สวัสดีครับคุณพีท สวัสดีครับคุณพีทสวัสดีครับคุณพีท สวัสดีครับคุณพีช เป็นไรเปล่าพอยิ่งเห็นคุณพีทดีกับรันขนาดนี้เรายิ่งรู้สึกผิดเมื่อก่อนเรานี่โง่จริง ใช่ ต้องโดนรับพาตัวสักทีนึงถึงจะสำนึกผิด ไม่มีใครคิดว่ามันหรอกพี่พีก็หายโกรธตะวันเลยด้วยนี่เก่งมาก อุ้ยน่ารักอุ้ยโอ้ super cute yes super cute คุณพี่ถึงพี่ เดินหน้าบานมาชนะ หัวใจพี่มันคิดถึงเธอจนแทบจะปิ้งออกมา ครับ กลับบ้านทำไมไม่บอก อาจจะกลับมาเซอร์ไพรส์ซะหน่อย กลายเป็นต้องมานั่งไล่ยุงเนี่ย กลับแล้วนี่ไง พี่ใหญ่ยังต้องใส่อยู่ข้างหลังนะ วันนี้คนเยอะจังเลยนะคะอบอุ่นจังไปเที่ยวกับคุณลูกมาสนุกไหมคะพี่โดม สนุกมาก แต่ยังไม่สายกันใจเลย ก็โดนดึงตัวกลับซะแล้ว เดี๋ยวรอพี่พีได้ผู้ช่วยคนใหม่ ค่อยไปสนุกกันต่อแล้วกันเนาะ หมดเวลาสนุกไม่มีหมดเวลา พอดีได้กำหนดการประชุมใหญ่มาแล้วนะครับ
โรปก็ดีนะ ผมชอบอากาศที่นั่นด้วยเอเชียน่าเบื่อนะอยู่มาทั้งชีวิตอะแล้วโมชอบที่ไหนอ่ะถามไปเฉยนะเพราะว่าต่อให้บอกไปมันก็เลือกเองได้อยู่แล้ว คุณทีเลือกทำในชีวิตของตัวเองได้ คุณโนเบก็ต้องเลือก ไม่อะเอาจริงผมว่า งานของพี่เคียนอะน่าเบื่อกว่างานของแดดอีก นี่เป็นไงล่ะโลโมโทดนานๆที่เห็น ทำไมทำเหมือนไม่เชื่อกันอย่างนั้นนะเราสามคนโตมาด้วยกันนะแต่ตอนที่คุณทีถูกย้ายมาที่ประเทศไทย คุณเองก็ดูต่อต้านกับวิธีการอาจารย์มากเหมือนกันแล้วทำไมตอนนี้ถึงทำเหมือนยอมรับได้ ผมไม่เข้าใจ ก็ต้องเป็นพี่เคียนครับที่ตอนนั้นนี่ผมไม่พอใจแดดอะเพราะแดดทำให้เราสองคนต้องห่างกัน แค่นั้นแหละ ใครๆก็บอกว่าผมเด็ดเดี่ยวเหมือนแดดส่วนพี่เคียนอ่อนโยนเหมือนมัมแล้วคุณล่ะ คิดแบบนั้นไหม โรโมกนี่มันเอาเรื่องจริง คุณโลมจะถูกย้ายไปอีกส่วนหนึ่งของซีกโลกเหรอ ทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของแดดที่ไม่อาจรู้ได้เลยพรุ่งนี้พี่จะเข้าบริษัทแล้วนะมีนัดสัมภาษณ์ผู้ช่วยคนใหม่ แดนส่งคนใหม่มาให้แล้วเหรอ อย่างน้อย ถ้าเราได้ผู้ช่วยเร็วขึ้น อาจจะพอมีเวลาให้ลงกับพวกได้ใช้ชีวิตมากขึ้นอีกหน่อย ก่อนจะถึงวันประชุมใหญ่ คุณโลมคงดีใจ ถ้ารู้ว่าพี่ชายตัวเองรักเขามากขนาดนี้ อย่าไปเล่าเรื่องนี้ให้มันฟังเด็ดขาดเลยนะมันล้อพี่ตาย น่าจะมาถึงแล้วครับ นี่ไงล่ะ ซีนเปิด ๆ ตัวของคุณนี่ คุณมิรา เนี่ย สวัสดีค่ะ ฉันมิรา พร้อมมาเป็นผู้ช่วยคนใหม่ของคุณธีรกิจแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมิรา นี่เหรอคือ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณทีทางนั้นไม่ได้แจ้งมาว่า ผู้ช่วยคนใหม่จะเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง แล้วทำไมหรอคะ คืออย่างนี้นะครับ ผู้ช่วยที่ผมหมายถึงเนี่ย คือทั้งงานธุรกิจของอาร์เซนีและการดูแลความปลอดภัย คุณมิราน่าจะเข้าใจสิ่งที่ผมจะสื่อนะครับ เอาเถอะฉันเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรหรอกว่าจะเป็นหญิงหรือชาย อีกอย่าง ฉันเคยบอกนายแล้วไงโมกว่าที่ของฉัน มันจะปลอดภัย ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับ เอาเสบียงมา หยุดนั่นน้องสาวแฟนฉัน ขอโทษทีค่ะ พอดีมันเป็นสัญชาตญาณอะขอโทษนะคะ คุณลึกขับ แบ นะ บเนี้ยพอใจเพื่อนสบายใจได้มากขึ้นหรือยัง พอใจให้เพื่อนสบายใจได้ไหมเป็นโมมันแปลกอ่ะ พอใจให้เพื่อนสบายใจได้มากขึ้นหรือยังสองพี่น้องนี่เป็นอะไรกับยุงอะยุงชอบเกาะอะ
ได้ด้วยเหรอ วันก่อนจะนั่งตากสินหน้าบ้านแบบนี้ไม่ใช่เหรอ พี่ชอบ สัมภาษณ์ผู้ช่วยใหม่อะได้คนเรียน จะไม่ให้เวลาได้ตัดสินใจเลยหรือไง อยากได้โม่คืนแล้ว ก็คือต่อหน้าทุกคนเลย ไม่สนละ ผมขอตัวก่อนดีกว่า คุณผมตามสบายเลยครับ ถ้าอยากมีเวลามากขึ้น ก็ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆทำเป็นนอนแยกห้อง ไม่ต้องทำตีนผี ย่องเบาแอบเข้าบ้านคนอื่นดึกๆดื่นๆเขารู้กันลั่นทุ่งนะ ลั่นทุ่งว่ะ 805 มีเลขใหม่ด้วย เปิดทางมาอย่างนี้ก็ดีเลย เดี๋ยวคืนนี้คุณก็ผมขอขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกันเดี๋ยวผมช่วย708นำทางครับ จริงๆก็ไม่น่าจะห่างเหมือนกันนะ ถ้าตอนเรียกเขา708แต่ว่าเอวิเลียมเรียกเขาชื่อจริง มด ได้อยู่ในประเทศไทยด้วยตัวเองครับ คุณโดมเกิดอะไรขึ้น สรุปคุณโรมจะโดนย้ายไปที่ไหนเหรอ จะไม่มีการย้ายเกิดขึ้น แต่โรมจะต้องขึ้นรับตำแหน่งผู้นำอาร์เซนอลคนต่อไปแทนแดด เอาเลยฮะ โอเค มุกติดต่อกลับมาแล้วนะ 2 คนนั้นอยู่ด้วยกันแต่โลกยังไม่พร้อมจะเจอหน้าใคร แค่รู้ว่าปลอดภัยก็สบายใจแล้ว นี่เขาเป็นโหมดเครียดนะ EPP แรกอะตลกไปแล้วเครียดแล้ว วันนี้เหนื่อยมากพอแล้ว มาให้ผมก่อนมา พี่รู้สึกว่าตัวเองกำลังล้มเหลว ที่ผ่านมา ทุกอย่างที่ทำมันไม่เคยสำเร็จ แต่มันคือความเห็นแก่ตัวโยนทุกอย่างให้ไอ้โลเข้ามาคนรับผิดชอบแทน พี่เคียน พี่เป็นพี่ชายที่ไม่เอาไหนเลยใช่ไหมลูกพีช อย่าโทษตัวเองเลย นี่เชื่อว่าทั้งแดนและคุณหลงไม่มีใครคิดแบบนั้น การขึ้นเป็นผู้นำของอาร์เซนอลไม่ใช่เรื่องง่าย มันยากที่หมดการถูกส่งไปกระจายอำนาจหลายร้อยหลายพันเท่า แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณหลงไม่อยากทำแดนก็จะไม่บังคับแต่ให้อิสระในการใช้ชีวิตเหมือนพี่เคียน
อาร์เซนี่ของแดดเปรียบเหมันเสือที่ถูกฝึกมาให้เป็นนักรบโหดร้าย และอันตรายเกินกว่าที่จะส่งกลับคืนสู่ธรรมชาติ ยังไงบนหลังเสือตัวเนี้ยก็ต้องมีคนคอยควบคุม ถ้าไม่ใช่คุณลงก็ต้องเรียนขึ้นมา พี่ทำได้ทุกอย่าง ขอแค่ลูกพี่ฉันอยู่ข้างๆและพี่จะไม่ยอมเสียเธอไปแน่ๆ ข้อนั้นผมรู้ดีด้วย ซีนนี้วะ อยากรู้มากเลยว่าตัดเป็นยังไงวะดี เป็นยังไง แดดลองพร้อมไหมครับ ต้องมีสักอย่างที่ธีรกิจเขียนหรือทำไม่ได้แล้ว แน่นอน ครับลองให้ฟังดูนะคะ จัดมา เฮ้ย สนุกนะ สนุกเลยอ่ะเว้ย สนุกดีนะเพลินนะเพลิน เอ เลย อ ครบรถ ครบรถเลย ครบรถเลยใช่ เป็ มี น ทั้งดราม่ามีทั้งนู่นนี่นั่น ใช่ เป็นความรู้สึกเก่าๆที่ย้อนหวนกลับมา ให้ทุกคนได้หายคิดถึงผมว่ามันมีทั้งความตลก มีทั้งดราม่า มีทั้งโรแมนติก แล้วก็กลับมาตลกอีกรอบหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่า ใช่ คนเรียกจะเป็นไง รอดูแล้วว่าใน First EP ใช่เฟอร์ดีพีจะเป็นยังไง ใช่ เนอะ รอดูเรียกให้คนดู แต่คิดว่าคนดูน่าจะชอบก็ปล่อยใจครับผม ปล่อยความเครียดมาไว้ที่คุณทีแล้วครับผม เดี๋ยวทุกคนจะได้ความตลกกลับไปครับแต่ที่สุดท้ายดูแล้วมีความสุข ร้องเพลงของคุณทีเนี่ย แต่ตอนนั้นชอบนะ เพราะว่าเราถ่ายกันแบบก็ตลกอยู่คุณทีร้องเพราะไหม ได้คุณ เพราะอะไรถึงร้องนี้ป่ะ เพราะอะไรถึงร้อง ให้มาดูตัดสินดีกว่าครับ ครับผมขอฝากด้วยนะครับผมกับ EP แรก ครับผม สติกับลูกพีชนะจ๊ะ ครับผมใช่ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมพวกเราทุกคนตั้งใจทำกันเต็มที่มากๆ ถึงแม้ว่าจะมีเวลาที่ค่อนข้างจำกัด แต่พวกเราก็ทำเต็มที่มากๆเลยครับทุกคน ได้ครับ ขอบคุณนะจ๊ะ เจอกันนะครับ